ไปแล้วครับโอ้ลื่นเฮ้ยล้มครับล้มลายนี้ล้มเลยฮะโอ้ยYou ride bicycle 70 minutes and 1 seconds.เกือบไปครับ ล้มลื่นยางมันลื่นมันขึ้นลายนี้ไม่ได้ครับมีลายนี้เห็นไหมล้มเลยนี่มาลายนี้ฟรีครับเห็นไหมมาลายนี้ฟรีขึ้นไปไม่ได้มันชันนะครับเจ็บนิดนึงมาลายผิดเลือกลายผิดครับก็ปลาย HM นี่อะไรเลี้ยวเท้าอย่างนี้ฮะเมื่อกี้คลิปหลุดไปนะครับเนาะต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่ารถมันล้มนะก็เดี๋ยวเราไปต่อเลยลายนี้มันลื่นนะเดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับมาหาลายใหม่นะครับเพื่อจะดันมันขึ้นไปนะครับนะก็ใครติดตามปลาย HGM ก็อาจจะไม่ได้อรรถรสในการขับขี่หรือว่าในการเดินป่านะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาลายใหม่ปลอดภัยดีครับไม่เป็นไรนะปลาย HGM มีเรื่องตื่นเต้นให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เสมอเดี๋ยวเราไปเช็คลายใหม่นะครับเมื่อกี้ลายมันผิดนะเราก็เลยไม่สามารถขึ้นได้ล้มไปแล้วฮะชึบมานี่นะมีล้มให้เห็นนะครับก็อุบัติเหตุเกิดได้นะใส่หมวกกันน็อกนะป้องกันมีเครื่องป้องกันนะครับเนาะก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะเซฟตี้เฟิร์สนะครับเนาะเข้ามาเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหมนะครับแต่ว่าถ้าเราป้องกันไว้มันก็อุ่นใจนะครับเนาะเมื่อกี้ล้มก็รถก็ทับขานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเกิดได้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกัน
You ride bicycle 72 minutes and 1 seconds. นี่เราต้องรอดไปนะนี่ต้องรอด ในส่วนของข้ามน้ำเนาะเราก็ไม่สามารถจะขับมือเดียวอันตรายนะครับเนาะเราก็ไปเดินสำรวจก่อน You ride bicycle แล้วเราก็จะไปต่อ 74 นะ minutes and 0 seconds.
ก็เช็คไลน์ไปด้วยนะทำทางไปด้วยนะครับคนอื่นเข้ามาก็จะได้ปลอดภัยนะเราเคยล้มตรงไหนก็ขึ้นได้ไม่ได้ตรงไหนก็ทำทางไม่ให้คนอื่นด้วยนะก็มาก็เมื่อกี้ลายนี้มันมีก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะมีก้อนหินอยู่ตรงนี้ก้อนหนึ่งนะเมื่อกี้เราเคลียร์ออกแล้วครับวิ่งลายไปแต่ลายนี้มาลายนี้นะมาลายนี้ปั๊บชึบเนี่ยแต่ถ้าคนเคยมาเขาจะขึ้นลายนี้วิบากขึ้นลายนี้นะแต่ผมขึ้นลายนี้นะฮะผมขึ้นลายนี้ติด ไปต่อไหมนะบางคนก็ขึ้นลายนี้วิ่งมาปุ๊บล้อหน้าชนนี่ตึงนะล้อหน้าชนนี่ตึงขึ้นไม่ได้ แต่ตอนนี้รถผมกระจกหมุนเดี๋ยวผมขอเคลียร์กระจกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะครับขอเคลียร์กระจกแป๊บหนึ่งโอเคครับไปต่อครับเคลียร์กระจกเรื่องแล้วเมื่อกี้กระจกมันหลวมเนาะเพราะว่าล้มรอบเมื่อกี้ดูซิว่าอันนี้เสียหายไหมโกเลย ผิดลายครับผมนึกไปลายนู้นขึ้นลายนู้นลงโอ้ได้อยู่ครับลงมาเส้นนี้เส้นนี้ก็เคลียร์ก้อนหินก่อนนะเคลียร์ก้อนหินเคลียร์ทางก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมา
มันมีลายก้อนหินต้องเลี้ยวอะครับ ยากหน่อย แต่ก็มาได้ครับมาได้ไปต่อเลยฮะยากอยู่ แต่ก็มาได้ You ก็จะ ride ข้ามไป bicycle ข้าม 80 มา minutes ข้าม and ไป 0 ข้ามมาอย่างเงี้ย seconds. นะฮะโอเคปลาย SCM ก็ขอจากลาด้วยบรรยากาศเรียวไทม์ของทางไปน้ำตกหัวช้างไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขับรถไปเพราะว่าตอนนี้การเดินทางผมมันล่าช้าไปแล้วนะครับเนาะก็ขอทุกท่านมีความสุขครับ ก็เจอกันอีกทีคลิปไปถึงน้ำตกหัวช้างแล้วกันนะครับโอเคปลาย SGM สวัสดีครับ